อาทิตย์อัสดงแทนที่ด้วยพระจันทร์ขึ้นอยู่กลางท้องฟ้าความเงียบงันของบรรยากาศแม้จะมีเสียงเลไลร้องอยู่บ้างแต่ก็เป็นคืนที่เงียบเชียบมากกว่าทุกๆวันสองหนุ่มวัยใกล้เบญจเพสกำลังนั่งอยู่บนห้างที่ตนช่วยกันสร้างเอาไว้ตั้งแต่หัววันเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติของป่าคนแรกนั้นชื่อว่ากล้าเด็กหนุ่มจากมหาวิทยาลัยมีชื่อที่มีความมั่นใจในตัวเองและชอบการผจญภัยตามแบบของวัยกำลังคึกขนองส่วนคนที่สองนั้นชื่อว่าคมเพื่อนจากมหาวิทยาลัยเดียวกันที่ถูกขอร้องแกมบังคับให้มาอยู่ป่าเป็นเพื่อนกับกล้าเป็นยังไงบ้างวะไอ้คมข้าบอกแล้วว่าป่าน่ะมันมีเสน่ห์ของมันถ้าเองได้เข้ามานะจะติดใจจนไม่อาจลืมเลือนก็ข้ากลัวนี่หว่าไหนจะสัตว์ร้ายไหนจะเรื่องที่พวกผู้ใหญ่เล่าให้ฟังตอนเด็กๆอีกคิดแล้วก็ขนลุกว่าแต่มันจะมีจริงไหมวะไอ้กล้าไอ้เรื่องที่ว่านะเรื่องที่ว่าอ๋อพวกเสือสมิงหรือผีสางนางไม้ใช่ไหมวะเฮ้ยไอ้กล้านี่เอ็งเล่นปากออกมาต้องๆเลยเหรือวะโบราณเขาว่าเข้าป่าอย่าถึงเสือเดี๋ยวเสือจะมาไม่ใช่หรือถามจริงเถอะว่าไอ้คมเอ็งเชื่อเรื่องพันนั้นจริงๆเหรอวะนี่มันยุคไหนแล้วจะไปมีได้ยังไงไอ้พวกผีสางนางไม้น่ะเดี๋ยวเอ็งดูข้านะเฮ้ยถ้าผีหาผีป่ามีจริงก็ออกมาให้เห็นหน่อยสิวะไอ้เชี่ยกล้าเล่นอะไรของมึงวะกูกลัวนะเว้ยฮ่าอะไรกันทำเป็นป๊อตไปได้แค่นี้เองไม่เห็นจะมีอะไรเลยเสียงตะโกนดังสนั่นลั่นป่าตามด้วยเสียงหอบเหนื่อยและความหวาดกลัวของคมทำเอากล้าตลกหัวล้อชอบใจที่สามารถแกล้งเพื่อนได้แถมยิ่งเห็นสีหน้าแววตาหวาดกลัวของคมกล้าก็ยิ่งคิดอะไรสนุกขึ้นมาได้อีกถ้าแบบนี้ไม่ออกมาสงสัยต้องอัญเชิญซะละมั้งอัญเชิญอะไรของเองวะไอ้กล้ากล้าตอบคำถามของคมโดยรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยเลสไนดวงตาคู่นั้นเหมือนจะซ่อนบางอย่างเอาไว้ทว่ากลับไม่พูดสิ่งใดออกมาเลยท่าทางลึกลับนี้ทำให้คมถึงกับอกสั่นขวัญหายหัวใจเต้นระรัวอย่างไม่อาจควบคุมได้จากนั้นกล้าก็ปีนลงห้างไปโดยไม่สนข้อห้ามต่างๆนานาของบรรดาพรานเก่าที่ต่างบอกกันว่าไม่ว่าจะมีอะไรก็อย่าลงมาจากห้างที่ขัดเอาไว้ในเวลากลางคืนจนมาถึงพื้นห้างจึงได้จุดธูปเทียนที่เตรียมเอาไว้พร้อมกับออกมาว่าเจ้าประคุณเจ้าป่าเจ้าเขาผีหาซาตานทั้งหลายในป่านี้ถ้ามีจริงก็ปรากฏกายออกมาให้ข้าทั้งสองคนได้เห็นหน่อยเถอะนะสาธุเมื่อกล้าพูดจบก็เอาธูปนั้นปักลงกลับหัวที่พื้นดินใต้ห้างในทันทีทันใดนั้นเปลวเทียนที่สว่างไสวอยู่ก็ดับวูบลงโดยไร้สาเหตุทั้งที่รอบๆห้างนั้นก็ไม่ได้มีลมพัดอะไรเลยแม้แต่น้อยสายหมอกจางๆเริ่มผุดขึ้นมาจากดินผสมกับมีเสียงหมาในหอนกันยาวเป็นเกลียวพร้อมกับมีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางสายหมอกร่างนั้นจ้องเขม็งมาที่กล้าที่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกระสับกระส่ายแล้วไอ้กล้าข้างหลังมึงกล้าหันกลับไปดูช้าๆด้วยใจระทึกในมือถือไฟฉายสาดออกไปในดงหมอกนั้นทว่าเบื้องหน้าของตนนั้นกลับไม่พบอะไรนอกจากต้นไม้และหมอกขาวทำให้กล้าถอนหายใจอย่างโล่งอกและเตรียมปีนกลับขึ้นไปด้านบนห้างแต่ทันทีที่กล้าหันกลับมาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะเบื้องหน้าของกล้านั้นมีร่างของหญิงสาวสวยสะครานนางหนึ่งยืนอยู่
ไฟฉายในมือของกล้าส่องออกไปก็พบว่าใบหน้าที่สวยงามนั้นกลับซีดเผือกดวงตานั้นมีสีแดงมณีเข้มดุจดังพลอยทับทิมสยามและที่สำคัญร่างนั้นกลับโผล่เข้ามาหากล้าสองมือบีบเข้ามาที่ลำคอพร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมเย็นมึงอยากเจอกูก็มาให้เจอแล้วไงไหนก็ไหนแล้วไปอยู่เป็นเพื่อนกันดีกว่า ทันใดนั้นหมอกขาวที่ปกคลุมพื้นป่าก็หนาแน่นขึ้นจนกลืนร่างของหญิงสาวและกล้าเข้าไปในสายหมอกส่วนคมที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้แต่นั่งแข็งเกร็งอยู่บนห้างแม้จะอยากเข้าไปช่วยเพื่อนใจจะขาดแต่กลับถูกความกลัวสะกดข่มเอาไว้สุดท้ายสายหมอกหนาทึบก็ค่อยๆจางลงไปพร้อมกับการหายไปของกล้าผู้ล่าท้าผีในเช้าวันถัดมาก็มีชาวบ้านออกไปหาของป่าในบริเวณนั้นแต่จู่ๆกลับได้ยินเสียงคลางเบาแผ่วในลำคอดังมาจากที่ใดที่หนึ่งเสียงนั้นชวนให้ขนลุกชาวบ้านมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงแต่กลับไม่พบใครอยู่ในบริเวณนั้นชัดเลยต้องใช่แน่ๆทำไมกูต้องมาซวยแบบนี้ด้วยรู้งี้น่าจะเชื่อคำอีแจ่มมันที่เตือนว่าอย่าเข้ามาในป่าแถบนี้เพราะผีคำน่ะมันเฮี้ยนขณะที่ชาวบ้านกำลังจะวิ่งหนีเสียงพูดตะกุกตะกักก็ดังขึ้นกว่าเดิมแว่วลอยมาจากด้านบนของยอดไม้ชาวบ้านจึงเงยหน้าขึ้นไปมองและพบว่ามีห้างไม้เก่าผุพังถูกผูกเอาไว้อยู่ซึ่งเสียงแปลกประหลาดนั้นดูเหมือนว่าจะมาจากห้างแห่งนั้นนั่นเองลุงช่วยผมด้วยผมชะโงกหน้าลงมาจากห้างไม้พร้อมกับพยายามขอความช่วยเหลือด้วยเสียงอันแผ่วเบาทว่าเสียงที่หลุดออกมากลับเป็นเพียงเสียงกระซิบแผ่วเหมือนกับคนที่ไร้เรี่ยวแรงโชคดีที่ป่าโดยรอบเงียบสงัดเสียงกระซิบของคมจึงดังพอให้ชาวบ้านที่อยู่เบื้องล่างนั้นได้ยินอย่างชัดเจนเฮ้ยนั่นเองขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นวะทำเอาข้าตกอกตกใจหมดนึกว่าโดนดีเข้าให้ซะแล้วเอ้าลงมามีอะไรให้ข้าช่วยก็บอกหลังจากที่คมลงมาจากห้างด้วยสภาพอิดโรยก็เริ่มเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับชาวบ้านฟังอย่างละเอียดว่าพวกตนนั้นต้องเผชิญกับอะไรบ้างในค่ำคืนที่ผ่านมาเรื่องราวที่คมถ่ายทอดเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงทำเอาชาวบ้านที่ได้ฟังถึงกับขนพองสยองกล้าวพวกเองนี่นะแสหาเรื่องกันจริงๆนี่ถ้าเป็นลูกเป็นหลานน่ะพ่อจะตีให้ขาลายเลยแต่จากที่ฟังมาคงมีคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะช่วยเพื่อนของเองได้ใครก็ได้ลุงได้โปรดช่วยเพื่อนผมด้วยเถอะนะป่านี้ไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วข้ารู้แล้วถ้างั้นพวกเราก็รีบกลับไปที่หมู่บ้านก่อนช้าไปจะไม่ทันการเอาทั้งสองรีบเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านโดยไม่รอช้าจากนั้นก็ตรงไปที่วัดในทันทีเพราะคนเดียวที่พอจะช่วยเหลือกล้าเพื่อนของคมได้ก็คือพลานก้องอดีตจอมพลานผู้พิชิตป่าที่บัดนี้ได้ละทิ้งทางโลกและหันมาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนั้นภายในโบสถ์อันเงียบสงัดมีเพียงเสียงกระดิ่งลมที่ดังแผ่วตามแรงลมอ่อนๆที่พัดผ่านขณะที่พระก้องกำลังนั่งสมาธิพิจารณาธรรมอย่างสงบอยู่นั้นจู่ๆท่านก็ต้องลืมตาออกจากสมาธิเพราะเบื้องหน้าของท่านนั้นปรากฏร่างของคนสองคนที่เดินเข้ามาอย่างเร่งรีบพวกโยมมีธุระอะไรกันหรือดูท่าทางเร่งรีบกันเชียวเข้าเรื่องเลยนะท่านเพื่อนของไอ้หนุ่มเนี่ยมันดันไปล่าท้าผีในป่าตรงแถวที่ผีอีกคำมันแขวนคอตายจนเจอดีเข้าให้จริงๆแล้วตอนเนี้ยมันก็หายตัวไปเฉยๆ
ก็เลยพามาหาท่านเผื่อจะมีทางช่วยเหลืออะไรได้บ้างโยมก็เข้าใจหาเรื่องให้อาตมานะขนาดหนีมาบวชแล้วก็ยังไม่วายโทษท่านช่วยสงเคราะห์เด็กมันหน่อยถือซะว่าเอาบุญเพราะนอกจากท่านแล้วก็ไม่มีใครช่วยได้อีกแล้วล่ะพระก้องพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยอมตกลงช่วยแม้โดยปกติท่านตั้งใจจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทางโลกปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมของแต่ละคนแต่เมื่อเห็นสีหน้าอันซีดเซียวและเต็มไปด้วยความทุกข์ของคมท่านก็อดสงสารไม่ได้จึงตัดสินใจยื่นมือเข้าช่วยเหลือในที่สุดอาตมาขอตัวไปเตรียมของสักครู่โยมรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปด้วยกันท่านพอดีกระผมลืมปิดแก๊สที่บ้านท่านเดินทางไปกับไอ้หนุ่มนี่เถอะนะข้ากราบลาละอ้าวโยมจะทิ้งกันไปดื้อๆเลยหรือไม่พาอาตมาไปที่เกิดเหตุก่อนหรือโอ้ยท่านป่าแถบนั้นท่านก็รู้จักดีข้ารีบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวแก๊สหมดถังอีแจมมันจะเล่นหัวข่าเอาในยามอาทิตย์ใกล้อัสดงแม้ภายนอกยังพอมีแสงส่องให้ได้เห็นทางบ้างแต่หากเป็นในป่าแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับเวลากลางคืนตอนนี้พระก้องและคมก็ได้มาถึงบริเวณห้างที่ตนกับกล้าขัดเอาไว้แล้วที่นี่แหละครับหลวงพ่อพระก้องหันมองดูรอบๆก็มีสีหน้าวิตกกังวลขึ้นมาทันทีเพราะจากสัญชาตญาณของพรานเก่าก็รู้ได้ทันทีว่าป่าบริเวณนี้นั้นไม่ปกติจริงๆโยมขึ้นไปบนห้างก่อนเถอะดูเหมือนว่าที่นั่นจะปลอดภัยที่สุดอ้าวแล้วหลวงพ่อล่ะครับไม่ขึ้นไปด้วยกันเหรออาตมาอยู่ในสมณเพศมันจะดูไม่ค่อยสำรวมนะโยมทันทีที่พระก้องพูดจบก็มีกระแสลมเย็นเยียบพัดผ่านทำให้ใบไม้โบกปลิวสวัยพร้อมกับเสียงเห่าหอนของหมาในและเสียงร้องของนกแสกดังขึ้นสลับกันไอ้น้ำที่อยู่ในดินเริ่มระเหยออกมากระทบกับอากาศจนกลายเป็นหมอกขาวทำให้ป่าในตอนนี้ดูน่าหวาดหวั่นขึ้นมาถนัดตาหลวงพ่อท่านจะไม่ขึ้นมาจริงๆเหรอผมชะโงกหน้าลงไปตะโกนถามหลวงพ่อด้วยความเป็นห่วงแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาทางด้านหลังของคมอาตมาอยู่นี่แล้วโยมไม่ใช่อะไรหรอกการที่จะปล่อยให้โยมขึ้นมาคนเดียวน่ะเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัยแต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะตอนนี้คนที่เดินมาโน่นคือกล้าเพื่อนของโยมใช่ไหมผมรีบหันไปมองที่ด้านล่างก็เห็นเงาตะคุ่มค่อยๆคืบคลานเข้ามาจนกระทั่งใกล้พอที่จะเห็นใบหน้านั้นซึ่งก็คือกล้าจริงๆแต่ทว่ากลับเป็นใบหน้าที่ซีดเผือกหวาดกลัวและล่องลอยอย่างไร้สติไอ้กล้านั่นมึงใช่ไหมรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูจะรีบลงไปช้าก่อนโยมอย่าเพิ่งลงไปดูให้ดีๆก่อนข้างหลังเพื่อนโยมน่ะมีใครตามมาด้วยและก็เป็นดังที่พระก้องบอกที่ด้านหลังของกล้านั้นมีร่างอันซีดเผือกของหญิงสาวนางหนึ่งเดินตามมาอยู่ห่างๆเป็นพระก็ไม่ต้องมายุ่งเรื่องทางโลกปล่อยให้ไอ้หนุ่มนั่นมาอยู่กับเพื่อนของมันดีกว่าโยมต่างหากล่ะที่เป็นผีแต่ไม่ยุ่งเรื่องของคนที่ต้องปล่อยน่ะคือจิตใจอันยึดติดของโยมมากกว่าทันทีที่พระก้องพูดจบร่างของผีอีคำก็แสดงสีหน้าโกรธจัดพร้อมกับเนรมิตเชือกขึ้นมาเส้นหนึ่งที่ส่งพลังอาถรรพ์ออกมา
เพราะเชือกนี้ก็คือเชือกที่ผีอีคำใช้ปลิดชีวิตของตนนั่นเองโยมอาตมาไม่ได้มาเพื่อทำร้ายแต่มาเพื่อช่วยปลดปล่อยโยมให้พ้นจากทุกข์ผีอีคำหัวเราะแหลมเสียงเยือกเย็นดวงตาสีแดงของนางจ้องเขม็งไปยังพระก้องปลดปล่อยหรือท่านไม่รู้หรือว่าข้าเจ็บปวดแค่ไหนชีวิตของข้าถูกเหยียดย่ำถูกทรยศแม้แต่หลังความตายก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมอาตมารู้แต่การยึดติดกับความแค้นมันไม่ได้ทำให้โยมเป็นอิสระมีแต่จะพัฒนาการโยมไว้กับความทุกข์นะทันใดนั้นพระก้องเริ่มสวดมนต์บทแผ่เมตตาด้วยเสียงอันสงบและศักดิ์สิทธิ์เสียงนั้นดังกังวานราวกับลมพัดผ่านยอดไม้แต่กลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นส่วนล่างของผีอีคำก็เริ่มที่จะสั่นสะท้านหมอกหนาที่ปกคลุมรอบๆตัวค่อยๆจางลงสีแดงในดวงตาเปลี่ยนเป็นความเศร้าโศกน้ำตาเริ่มไหลออกมาจากตาที่เคยดุดันจงปล่อยวางปลดปล่อยความแค้นและยอมรับกุศลที่อาตมาและโยมทั้งสองที่จะบวชอุทิศบุญให้ผีอีคำค่อยๆปล่อยมือจากเชือกอาถรรพ์มันล่วงลงสู่พื้นดินและสลายไปในอากาศร่างของนางเริ่มเปลี่ยนเป็นแสงสีที่อ่อนโยนก่อนจะจางหายไปพร้อมกับเสียงขอบคุณที่ดังก้องอยู่ในสายลมในเช้าวันรุ่งขึ้นสองหนุ่มที่กลายเป็นนาคใหม่กำลังยืนด้วยความสำรวมอยู่ที่ลานหน้าวัดเหมือนกำลังคุยปรึกษาอะไรกันบางอย่างเฮ้ยไอ้คมข้าได้ยินชาวบ้านลือกันว่าป่าช้าหลังวัดน่ะมีเปรตคืนนี้เราไปดูกันไหมคมหันมามองเพื่อนด้วยแววตาโกรธเคืองพร้อมกับเดินหนีไปอีกทางส่วนกล้าก็เร่งเดินตามเพื่อนไปติดๆพยายามที่จะให้เพื่อนไปกับตนเองให้ได้จนกระทั่งเสียงก้องอันคุ้นเคยดังขึ้นยังไม่เห็นกันหรือคมและกล้าหันมามองหน้ากันพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผีคำจากนั้นต่างคนต่างก็วิ่งหนีเตลิดไปคนละทิศละทางพร้อมกับเสียงหัวเราะเย็นไล่หลังทั้งคู่ไป